เทศบาลเมืองลำพูนจัดตั้งขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเทศบาลเมืองลำพูน พ.ศ. 2479 มีตราประจำเทศบาลเป็นรูปพระธาตุหริพุนชัย ปัจจุบันสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 27 ถนนเทศบาล 1 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีพื้นที่ในความรับผิดชอบประมาณ 6 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านที่รับผิดชอบจำนวน 17 ชุมชน 4,094 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 11,896 คน มีศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนอยู่ในความรับผิดชอบของกองการแพทย์เทศบาลเมืองลำพูนรับผิดชอบระบบการบริการสาธารณสุขในพื้นที่ดูแลประชากรที่ใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจำนวน 5,896 คนเทศบาลเมืองลำพูนโดยนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนนายประภัสผู้เจริญได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.จัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 2551 เป็นต้นมาโดยวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขตามประกาศคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช 2567 เพื่อให้บุคคลสามารถเข้าถึงบริการการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยส่งเสริมกระบวนการตามความพร้อมความเหมาะสมและความต้องการของประชาชนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพโดยนายประภัสผู้เจริญนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนเป็นประธานโดยหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนประกอบด้วย 1. พิจารณาและอนุมัติแผนการเงินประจำปี 2. พิจารณาและอนุมัติแผนงานโครงการกิจกรรมหรือแผนการดูแลรายบุคคลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน 3. ออกระเบียบที่จำเป็นเพื่อประสิทธิภาพในการบริหารกองทุน 4. สนับสนุนให้บุคคลในท้องถิ่นหรือพื้นที่เข้าถึงบริการสาธารณสุขทั้งที่บ้านในชุมชนหรือสถานบริการได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ 5. ให้คำแนะนำในการจัดทำข้อมูลและการดำเนินงานที่เกี่ยวกับสาธารณสุขของกลุ่มเป้าหมายแก่สถานบริการหน่วยบริการหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานอื่นองค์กรหรือกลุ่มประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 6. พิจารณาให้ความเห็นชอบรายงานผลการดำเนินงานรายงานการรับเงินการจ่ายเงินและเงินคงเหลือของกองทุนและการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกองทุนประกันสุขภาพนำโดยนายบุญเลี้ยงคุ้มอรุณรัตนกุลประธานคณะอนุกรรมการกองทุนโดยหน้าที่คณะอนุกรรมการกองทุนประกอบด้วย 1. จัดทำแนวทางหรือระเบียบเกี่ยวกับการจัดตั้งการดำเนินงานการบริหารเพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานกองทุน 2. กลั่นกรองและตรวจสอบกิจกรรมโครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณให้ถูกต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวัตถุประสงค์ของกองทุนก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อพิจารณาอนุมัติ 3. จัดทำข้อมูลและแผนดำเนินงานที่เกี่ยวกับปัญหาสาธารณสุขกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในเขตเทศบาลเมืองลำพูน 4. ติดตามประเมินผลกิจกรรมตามแผนงานโครงการที่เบิกจ่ายเงินจากกองทุน 5. รายงานปัญหาอุปสรรคและการดำเนินการแก้ไขต่อที่ประชุมคณะกรรมการเพื่อทราบทุกครั้งรวมทั้งเสนอแนะข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการกองทุน 6. งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนเทศบาลเมืองลำพูนได้แสดงความจำนงกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเข้าร่วมการดำเนินงานการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง Long Term Care ในปี 2559 ดำเนินการโดยหน่วยบริการในพื้นที่คือศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณเข้าบัญชีกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนเพื่อการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเทศบาลเมืองลำพูนโดยมีนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนเป็นประธานคณะอนุกรรมการซึ่งหน้าที่ของคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเทศบาลเมืองลำพูนประกอบด้วย 1. ประเมินและวางแผนการดูแลรายบุคคล Care Plan ก่อนบริการโดยผู้จัดการระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขCare Manager และผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง Caregiver 2. ให้บริการด้านสาธารณสุขที่บ้านหรือชุมชนโดยบุคลากรสาธารณสุขและทีมหมอครอบครัว 3.
ให้การดูแลที่บ้านหรือชุมชนและให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแลโดยผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง Caregiver ตามแผนการดูแลรายบุคคล Care Plan 4. จัดหาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออุปกรณ์เครื่องช่วยที่จำเป็นตามสภาพของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง 5. ประเมินผลการดูแลและปรับแผนการดูแลรายบุคคลโดยผู้จัดการระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข Care Manager ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจะได้รับการเยี่ยมบ้านและดูแลตามแผนการดูแลผู้สูงอายุรายบุคคลหรือ Care Plan โดย Caregiver Care Manager และจากทีมหมอครอบครัวได้มีการนำระบบดิจิทัลพอ DD LTC เป็นเครื่องมือช่วยในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มติดบ้านติดเตียงที่ตอบสนองกับชุมชนเมืองลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ให้บริการคืออาสาสมัครดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเพื่อประเมินสภาวะสุขภาพและให้การดูแลตามแผนการดูแลรายบุคคลเมื่อทำการบันทึกข้อมูลการดูแลแบบทันทีหรือเรียลไทม์ทำให้ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงได้รับการดูแลที่รวดเร็วโดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์สุขภาพหนึ่งเดียวคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่การดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนได้ดำเนินงานตามนโยบายด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องและจะได้ดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตรับผิดชอบต่อไปแผนการเงินหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนประจำปีงบประมาณ 2568 แผนสุขภาพชุมชนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนประจำปีงบประมาณ 2568เทศบาลเมืองลำพูนได้จัดประชุมเวทีคืนข้อมูลสุขภาพของศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนและจัดทำแผนสุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองลำพูนโดยมีภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพแกนนำสุขภาพชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลากหลายภาคส่วนมาร่วมกันรับฟังการคืนข้อมูลการดำเนินงานของศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนและร่วมกันจัดทำแผนสุขภาพชุมชนวิเคราะห์ปัญหาที่สำคัญทางสาธารณสุขจากนั้นนำมาจัดลำดับความสำคัญของปัญหาเพื่อจะได้ทราบปัญหาของชุมชนและนำไปจัดทำแผนงานโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเทศบาลเมืองลำพูนซึ่งในปีงบประมาณ 2568 มีโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนทั้งสิ้นจำนวน 44 โครงการแบ่งเป็นโครงการประเภทที่ 1 เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการหรือสถานบริการหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่จำนวน 25 โครงการเช่นโครงการอบรมให้ความรู้ด้านการแพทย์ทางเลือกผู้สูงอายุสดใสห่างไกลสมองเสื่อมศาสตร์การแพทย์แผนไทยศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูนโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารและออกกำลังกายเพื่อลดกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงโครงการลดการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุและการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นโครงการประเภทที่ 2 เพื่อสนับสนุนกลุ่มหรือองค์กรประชาชนหรือหน่วยงานอื่นในพื้นที่จำนวน 6 โครงการเช่นโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองลำพูนโครงการอสม.เทศบาลเมืองลำพูนร่วมมือร่วมใจรณรงค์ป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกโครงการประเภทที่ 3 เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพและการรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุกของศูนย์เด็กเล็กหรือผู้สูงอายุหรือคนพิการจำนวน 7 โครงการเช่นโครงการดูแลและส่งเสริมสุขภาพผู้พิการในเขตเทศบาลเมืองลำพูนโครงการเพื่อรอยยิ้มผู้สูงวัยร่วมใส่ใจสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุโครงการประเภทที่ 4 เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายการบริหารหรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพให้มีประสิทธิภาพจำนวน 3 โครงการจากการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนทั้งหมด 4 ครั้งเพื่อพิจารณาและติดตามผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนเพื่อกลั่นกรองโครงการที่ขอรับงบประมาณ 2569 จำนวน 1 ครั้งและประชุมคณะอนุกรรมการบริการสาธารณสุขที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 5 ครั้งเพื่อติดตามการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงโครงการประเภทที่ 5 เพื่อสนับสนุนกรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่จำนวน 1 โครงการได้แก่โครงการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ฟื้นฟูสมรรถภาพประชาชน และช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินในพื้นที่ โครงการประเภทที่ 7 สนับสนุนตามมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจำนวน 2 โครงการ เช่น โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แผ่นรองซับการขับถ่าย และผ้าอ้อมทางเลือก โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในผู้ป่วยเรื้อรังที่มีภาวะแทรกซ้อน ป้องกันและชะลอภาวะไตวายเรื้อรัง และลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนมียอดงบประมาณยกมาจากปีงบประมาณ 2567 จำนวน 133,472.56 บาท งบสมทบจากเทศบาลจำนวน 400,000 บาท ยอดงบประมาณที่ได้จากสปสชจำนวน 514,620 บาท งบประมาณอื่นๆจำนวน 36,300.83 บาท รวมงบประมาณทั้งหมดประจำปี 2568 จำนวน 184,392.89 บาท จึงได้จัดทำแผนการเงินและอนุมัติแผนโครงการทั้งหมดจำนวน 155,960.15 บาท เมื่อสิ้นปีงบประมาณมีการเบิกจ่ายเงินเพื่อดำเนินโครงการทั้งหมดจำนวน 142,989.20 บาท คิดเป็นร้อยละ 96.18 และมีเงินคงเหลือจำนวน 41,403.69 บาท คิดเป็นร้อยละ 3.82 กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลำพูนมีการจัดให้มีการประเมินการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ประจำปีงบประมาณ 2568 ขึ้น โดยมีคะแนนประเมินอยู่ที่ 100 คะแนนจาก 100 คะแนน อยู่ในระดับ A บวก